เป็นผู้สร้างรับเหมาก่อสร้างคือก่อสร้างอย่างเดียวอย่างอื่นบริหารเลยน้องจะเป็นโรงแรมจะเป็นนู่นเป็นนี่ผลประโยชน์บริหารกันไปเลยที่ได้ถามว่าขอคำถามขอที่มีคำถามนะคะคือโจลี่อะบอกให้ว่าโจลี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องเดินทางมาที่นี่เพื่อเจอที่เขาสองคน โดยคำชวนของพี่หนุ่มแล้วโจลี่ก็ไม่ได้แบบว่าที่จะเสร็จก็จะไม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่การที่จะการเดินทางของใครคนหนึ่งเพื่อจะมาหาใครคนหนึ่งโจลี่คิดว่ามันไม่น่าจะถูกมันไม่บังเอิญค่ะเพราะฉะนั้นโจลี่ก็เลยถามให้ว่าโจลี่เชื่อว่ามันน่าจะต้องมีอะไรให้โจลี่เข้ามาจัดการช่วยเหลือโซเวอร์อะไรสักอย่างหนึ่งกับอะไรที่นี่หรือเปล่า